ของกระทรวงทรัพย์ซึ่งกระทรวงไทยก็ใช้อยู่นะครับว่าผมจะพูดง่ายๆเลยว่าแบ่งระดับพื้นที่นะครับว่าระดับเช่นถ้าระดับปกติไม่เกิน50 ไมโครกรัมเนี่ยนะครับหน่วยงานต่างๆก็ทำงานตามปกติไประดับที่มันเกินไประหว่าง51ถึง75ครับอันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยต้องเริ่มกวดขันนะครับในพื้นที่ถ้าเกิน76ไปถึง100เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดอาจจะต้องมีมาตรการจำกัดแหล่งกำเนิดบางอย่างไม่ว่าจะเป็นกฎหมายควบคุมอาคารกฎหมายเรื่องการจราจรโดยใช้อำนาจของหน่วยงานนั้นๆเนี่ยไปดำเนินการถ้าเกิน100ขึ้นไปก็มีผลต่อสุขภาพอย่างยิ่งอันนี้ก็เป็นรัฐบาลจะต้องเข้ามาเดินในเรื่องนี้อันนั้นคือกรอบที่เราใช้อยู่ที่จะต้องเตรียมการคือมาตรการในความคิดผมนะครับในเรื่องแรกเลยผลกระทบต่อประชาชนเนี่ยต้องให้ทางฝ่ายแพทย์ยืนยันให้ชัดเจนว่าเท่าไหร่ยังไงนะครับเช่นถ้าเกิน75แล้วนานเท่าไหร่จึงจะต้องเริ่มใช้มาตรการยาที่เราเรียกว่ายาแรงเป็นต้นที่เตรียมการไว้นะครับก็จะเตรียมนั้นว่าทางฝ่ายนั้นยืนยันฝ่ายที่จะต้องชี้แจงในเรื่องของทิศทางของลมที่จะพัดมาอะไรก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเราจะไปเช่นมันเกิดที่หนึ่งแล้วมันพัดมาอีกที่หนึ่งเนี่ยเราจะไปใช้มาตรการที่พื้นที่ใดเราก็เตรียมการในส่วนนี้นะครับแล้วสิ่งสำคัญคือว่าเมื่อไปถึงเมื่อเกิดเหตุการณ์สถานการณ์วัดได้แล้วเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยจะใช้อำนาจบูรณาการเนี่ยใช้มากน้อยเพียงไรนะครับเช่นในเรื่องการจราจรจะใช้อย่างไรในเรื่องการก่อสร้างจะใช้อย่างไรมาตรการช่วยเหลือในการที่จะให้ท้องถิ่นจัดหาสิ่งป้องกันให้กับประชาชนคือหน้ากากจะใช้อย่างไรก็เตรียมการแล้วเพื่อไปเสนอก็คงต้องประชุมกันให้ได้เอายุติแนวทางที่ดีที่สุดสิ่งสำคัญก็คือว่าเจ้า PM 2.5เนี่ยมันเกิดในแผ่นดินเราโดยคนในคือคนไทยด้วยกันนะเป็นคนทำให้เกิดขึ้นจะทำจากอะไรก็แล้วแต่แล้วคนไทยก็ได้รับผลกระทบแนวทางคือแล้วเมื่อไหร่เราจะไปแก้ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้ที่จะไม่ให้เกิดผลแต่ต้องได้รับการยืนยันจากแพทย์หน่อยเป็นความคิดผมว่าเท่าไหร่นานเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้นะจะต้องกำจัดที่ต้นแหล่งให้ได้ไม่เช่นนั้นจะมีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยเป็นแนวทางที่ผมจะเตรียมเข้าไปแล้วถ้าใช้เนี่ยจะใช้อย่างไรแล้วต้องแจ้งให้ประชาชนรู้ประชาชนก็จะได้แล้วแนวทางอย่างที่ว่าในทางจราจรอย่างเดียวก็คงต้องพูดกันหนักนะครับว่าจะห้ามรถวิ่งเข้าไปในเขตหรือจะห้ามรถเป็นคู่เป็นขี้รถประเภทใดรายละเอียดมันเยอะต้องคุยกันที่จะส่งผลกระทบน้อยที่สุดผลกระทบอย่างไรคุณห้ามรถอย่างหนึ่งถ้าห้ามแล้วใช่ก็ไม่เป็นไรถ้าห้ามแล้วใช่ที่ว่าไม่เป็นไรเนี่ยไอ้ตรงนั้นไม่กระเทือนนะแล้วมันมีผลไหมล่ะถ้ามันมีผลดีขึ้นมาก็นะเพราะฉะนั้นต้องสั่งที่ตรงกับปัญหาแก้ได้ถูกจุดหรือเกาได้ถูกที่คันเป็นเรื่องสำคัญแล้วทำให้คนยอมรับแต่จังหวัดมีการรายงานเข้ามาบ้างไหมคะที่บางจังหวัดก็มีการตั้งศูนย์ในเรื่องของการดูแลค่าที่ดินของชาวบ้านด้วยอันนี้เขาทำอยู่แล้วที่ผมบอกว่าไอ้แผนปฏิบัติการของกระทรวงทรัพย์เนี่ยเราแจ้งไปนานแล้วเราไปบวกกับแผนของปพ.หมายความว่าไงปพ.นี่ก็จะติดตามสถานการณ์แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนนะแล้วก็พยายามที่จะกวดขันอยู่ตอนนี้นะเช่นลดตรวจควันดำการก่อสร้างการเผาในที่ร่มอะไรพวกนี้เขาก็ทำอยู่แล้วนะมาตรการที่ผมคิดว่าพรุ่งนี้ต้องออกมาให้ได้คือว่าแล้วถ้ามันสถานการณ์มาขนาดนี้แล้วจะทำอย่างไรเราจะมีมาตรการลงไปสั่งลงไปแล้วผลกระทบต่อประชาชนต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยจะมีผลกระทบมากน้อยเพียงใดอย่างไรเราต้องสร้างความเข้าใจประชาชนและประชาชนยอมรับโอเคนะผมพูดผมอยาก